สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีตอนเที่ยงนะครับตอนนี้บรรยากาศน่านอนมากครับผมฝนตกนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางไปหมู่บ้านเมืองทองอะไรนะอนวธานีนะครับก็เจอฝนพอดีเลยเจอฝนตกนะครับเจอฝนตกหนักมากนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมก็ขับรถนะครับในขณะฝนตกก็ควรระมัดระวังนะครับควรระมัดระวังเยอะๆนะครับสวัสดีเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์นะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมสวัสดีนะครับครูมนตชัยนะครับสอนขับรถยนต์นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการขับขี่นะครับในตอนที่ฝนตกนะครับบนท้องถนนเราควรขับขี่ยังไงนะครับระมัดระวังยังไงนะครับไม่ให้เฉี่ยวให้ชนรถคันอื่นแล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะครับก็มาอธิบายให้ฟังนะครับก็ในขณะรถฝนตกนะครับในการขับขี่นะครับเราควรขับด้วยความระมัดระวังนะครับตอนที่ฝนไม่ตกก็อย่างน้อย 2-3 เท่านะครับห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในขณะเวลาฝนตกนะครับช่วงที่ในขณะฝนตกนะครับก็พยายามระมัดระวังนะครับระมัดระวังเยอะๆนะครับเราไม่ควรขับจี้จนเกินไปนะครับขับจี้จนเกินไปเพราะว่าถ้ายิ่งช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับถนนเนี่ยบางทีมันมีคราบน้ำมันอยู่ใช่ไหมครับฝนตกใหม่ๆเนี่ยถนนยังอาจจะลื่นอยู่นะครับก็ทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายในการขับขี่นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเวลาเราขับเร็วๆอาจจะเบรกไม่อยู่ได้นะครับรถอาจจะฉลับหรือว่าจะไหลนะครับไปชนรถคันอื่นได้นะครับก็สวัสดีนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็แชร์ออกไปนะครับคลิปนี้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับในการขับขี่บนท้องถนนในตอนที่ฝนตกนะครับเพราะว่าเราเห็นกันได้บ่อยเลยบนท้องถนนนะครับเวลาฝนตกเนี่ยรถจะชอบเฉี่ยวชอบชนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการขับขี่ของเราไม่ปลอดภัยหรือว่าเราขับรถเร็วจนเกินไปในขณะฝนตกนะครับเพราะว่าวิสัยทัศน์การมองในขณะฝนตกนะครับถ้ายิ่งฝนตกหนักๆนะครับก็จะมองไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องควรคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับในการขับตอนที่ฝนตกไม่ควรขับยี่กับรถคันหน้าเกินไปนะครับต้องเผื่อระยะห่างด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหันขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเราขับจี้เกินไปเราอาจจะเบรกไม่ทันได้นะครับอาจจะเบรกไม่ทันแล้วทำให้ชนรถคันหน้าได้นะครับเว้นระยะห่างประมาณไหนนะครับระยะห่างที่เราคิดว่าปลอดภัยครับที่เราคิดว่าเราจะเบรกทันถ้าเราขับเร็วเกินไปเราจี้เกินไปก็ไม่ดีเบรกไม่ทันขับช้าเกินไปห่างเกินไปก็ไม่ดีเดี๋ยวทำให้จราจรติดขัดอีกนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่นะครับพี่อะไรเอ่ยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมสวัสดีนะครับก็มาแนะนำในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนในขณะฝนตกนะครับขับยังไงไม่ชนเขาย้ายเขาชนเราแล้วก็ไม่เป็นเหตุให้เขาชนกันนะครับก็ระหว่างเดินทางก็อาจจะมีสาระหรือว่ามีประโยชน์นะครับต่อคนใช้รถใช้ท้องถนนนะครับอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับหวังว่าน่าจะได้บ้างนะครับสักนิดหนึ่งนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปหมู่บ้านนวธานีนะครับตรงรามอินทรานะครับตรงเส้นรามอินทราก็ระหว่างที่เดินทางเราก็มาไลฟ์สดให้ชมให้ฟังนะครับในตอนที่ฝนตกนะครับตอนลักษณะฝนตกนะครับว่าเราควรขับยังไงนะครับก็อันดับแรกเลยฝนตกแรกๆนะครับก็พยายามอย่าขับเร็วจนเกินไปนะครับเพราะว่าถนนลื่นนะครับฝนตกแรกๆเนี่ยบางทีถนนมีคราบน้ำมันอยู่ใช่ไหมครับมีคราบสิ่งสกปรกอยู่บนพื้นถนนเวลาฝนตกใหม่ๆเนี่ยถนนมันจะลื่นมากนะครับแต่ถ้าฝนตกไปสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงน้ำฝนมันชำระล้างถนนแล้วก็มันจะทำให้ถนนเริ่มสะอาดมันก็จะไม่ลื่นเหมือนตอนแรกๆนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรขับเร็วจนเกินไปนะครับจะได้เบรกทันนะจะได้ไม่อันตรายนะครับก็ตอนนี้เราก็ขับรถผ่านมาทาง
มอเตอร์เวย์นะครับเส้นมอเตอร์เวย์ขาออกไปชลบุรีแล้วก็เลี้ยวมาเรียบมอเตอร์เวย์ขาออกไปบางปะอินก็ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วเส้นทางตรงนี้นะครับก็ในระหว่างที่ฝนหยุดก็อธิบายในเรื่องการขับขี่บนท้องถนนแล้วก็กฎจราจรต่างๆไปด้วยนะครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันใครที่ยังไม่ค่อยรู้กฎจราจรเวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับก็วันนี้มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับก็มาเรียนรู้กันด้วยกันได้นะครับบางคนขับรถมา10 ปี20 ปีแต่ว่ากฎจราจรก็ยังรู้บ้างหรือว่าไม่รู้บ้างนะครับมีกันหลายคนนะครับบางครั้งเนี่ยกฎจราจรเส้นที่เขาขีดไว้บนท้องถนนเนี่ยหรือว่าป้ายกฎจราจรต่างๆบนท้องถนนเนี่ยก็เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆปีนะครับที่เขาออกแบบมาใหม่นะครับแล้วก็มีกฎระเบียบขึ้นมาใหม่นะครับทุกๆปีนะครับก็มาเรียนรู้มาเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้นะครับด้วยกันนะครับผมก็เวลาขับรถบนท้องถนนนะครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับกันบ่อยทุกๆวันนะครับอุบัติเหตุอันดับ1เลยก็ว่าได้นะครับในโลกนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุเยอะที่สุดนะครับบนท้องถนนนะครับก็เราควรขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับขับยังไงไม่ให้เขาชนเรานะครับไม่ไปชนเขาแล้วก็ไม่เป็นเหตุให้เขาชนกันเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วสวัสดีนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดจีนะครับกดถูกใจกดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับเพื่อมีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับสำหรับไลฟ์ครั้งนี้นะครับเพราะว่าครูมนตชัยไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนะครับไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนะครับก็วันนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับได้ถือโอกาสจังหวะพอดีเลยนั่งรถนะครับก็เห็นฝนตกนะครับก็เลยนึกขึ้นได้น่าจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการขับขี่ตอนฝนตกนะครับให้สำหรับคนที่ขับรถตอนฝนตกยังไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็เพราะว่าตอนฝนตกเนี่ยอันตรายมากในการขับขี่เกิดเฉี่ยวชนกันบ่อยครั้งนะครับในการตอนที่ฝนตกนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยหวังว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับเวลาขับรถนะครับในขณะรถติดนะครับเราควรเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับสังเกตตรงไหนเป็นหลักรู้ไหมครับสังเกตตรงไหนสังเกตรถคันหน้านะครับสังเกตล้อรถคันหน้านะครับก็คือพยายามไม่เห็นล้อรถคันหน้านิดนึงเวลาเราหยุดนะครับครับเอเดนครับเอเดนเบอร์เสียงให้พ่อหน่อยครับเอเดนครับขอบคุณครับเราอย่าไปขับจี้เกินไปเวลาเราขับรถในขณะฝนตกนะครับสวัสดีน้องสารด้วยน้องสารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะครับก็ในขณะรถติดนะครับเวลาเราขับรถติดนะครับก็ไม่ควรขับจี้คันหน้าเกินไปควรเว้นระยะห่างนะครับก็ให้เห็นล้อรถคันหน้านิดหนึ่งนะครับเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราจะได้เปลี่ยนเลนออกซ้ายออกขวาเราจะได้เปลี่ยนเลนง่ายๆด้วยแต่ถ้าเราไปจอดจี้เกินไปนะครับเรามองไม่เห็นล้อรถคันหน้าเลยเนี่ยแสดงว่าเราจอดจี้เกินไปนี่ดีไหมไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดรถมันติดนานๆนะครับเราจอดจี้คันหน้าเกินไปเราเปลี่ยนเลนไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้มีเพื่อนจี้อยู่ข้างหลังนะครับสวัสดีครับผมน้องบ่าวสบายดีนะครับผมน้องท่านนะครับก็ฝากไว้นิดนึงอย่าขับจี้จนเกินไปแล้วก็ถ้าการขับจี้เนี่ยก็เหมือนกับการระมัดระวังนะครับอยู่บ่อยๆทำให้เราเบรกบ่อยด้วยเปลืองผ้าเบรกด้วยนะครับเบรกบ่อยก็ไม่ดีนะครับนะครับเดี๋ยวคันหลังจะงงให้ทำไมคันหน้าเบรกไม่หยุดเพราะขับจี้ตลอดเลยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวปล่อยนะครับก็ไม่ดีนะครับก็เพราะฉะนั้นพยายามเว้นช่วงนะครับให้เห็นล้อรถคันหน้านิดนึงในขณะขับรถตอนรถติดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขับจี้เกินไปเพราะว่าอะไรครูบอกแล้วเมื่อกี้นะครับเผื่อเวลาเราจะเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายไปทางขวาเราจะได้เปลี่ยนเลนได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราขับจี้รถคันหน้าจนเกินไปจะเปลี่ยนเลนไปซ้ายไปขวาก็เปลี่ยนยากขึ้นนะครับบางทีอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าหน้ารถเราชิดกับรถคันหน้าเกินนะครับควรเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็บางครั้งเราขับจี้เกินไปเราเบรกทันแต่คันหลังบางทีเบรกไม่ทันเรานะครับเขาอาจจะชนตูดเราได้นะครับเขาอาจจะชนท้ายเราได้ขอบคุณมากเลยนะครับตอนนี้มีคนดู8คนดูนะครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมเข้ามารับฟังนะครับหวังว่ามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับสำหรับการขับขี่บนท้องถนนในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับของครูมนชัยนะครับถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ออกไปนะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันบนท้องถนนใหญ่นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็มาแชร์ด้วยกันนะครับความรู้ทุกคนนะครับก็สามารถเรียนเพิ่มเติมได้นะครับ
บนท้องถนนก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่เขาเพิ่งมาใหม่นะครับสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะครับก็เวลาขับพยายามอย่าไปจี้รถคันหน้าเกินไปให้รอรถคันหน้านิดนึงนะครับเผื่อเวลาเราจะเปลี่ยนเลนไปซ้ายไปขวาเราจะได้เปลี่ยนได้นะครับถ้าจี้เกินไปเปลี่ยนเลนยากเปลี่ยนเลนไม่ได้ออกไปซ้ายไปขวาก็ไม่ได้ถ้าเกิดรถชนกันนะครับเท่ากับว่าเราขังตัวเองเลยนะครับเสียเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้รอรถคันหน้านิดนึงเวลาหยุดรถนะครับโอเคนี่คือสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาขับรถในขณะตอนที่รถติดนะครับหรือว่ารถเยอะๆเวลาขับตามรถคันหน้าควรให้เห็นรอรถคันหน้านิดนึงนะครับไม่ควรขับจี้เกินไปนะครับเวลาระยะห่างเวลาจอดรถก็เหมือนกันให้รอรถเขานิดนึงนะครับบางคนถามว่าเราต้องจอดประมาณไหนครับครูดูยังไงไม่ให้ชิดกันหน้าเกินก็สังเกตเลยนะครับก็คือรอรถนะครับสังเกตเลยรอรถนะครับให้เห็นรอรถเขานิดนึงไม่ใช่ว่าจอดห่างเกิน10ล้อมาจอดได้อีกคันหนึ่งไม่ใช่นะครับ อันนั้นก็เยอะไปก็ไม่ดีนะครับควรในกะระยะพอประมาณนะครับให้เห็นรอรถข้างหน้านิดนึงนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝนตกนะครับเขตตรงไหนพื้นที่ตรงไหนฝนตกบ้างนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับครูมาไลฟ์นะครับแค่2 ครั้งเองนะครับอาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับในเรื่องการไลฟ์สดนะครับก็ต้องขอประทานโทษขออภัยกันด้วยถ้าใครคอมเมนต์มาครูไม่ได้งานก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับมุ่งหน้าไปทางบางปะอินนะครับตอนนี้รอจ่ายทางด่วนอยู่นะครับผมก็ระหว่างที่รอเราก็มาเรียนรู้ประสบการณ์เรียนรู้เทคนิคนะครับเขาเรียกว่ากฎจราจรต่างๆบนท้องถนนกันเลยดีกว่านะครับนะครับกฎจราจรบนท้องถนนนะครับเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งเราต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรรู้ไหมเวลาเปลี่ยนเลนเราต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรมีใครรู้บ้างช่วยตอบหน่อยนะครับมีใครรู้บ้างช่วยตอบหน่อยเปลี่ยนเลนล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรครับผมอันนี้ออกข้อสอบด้วยนะครับสิ่งที่เราควรรู้เวลาไปสอบนะครับออกข้อสอบถ้าเราไม่รู้เราตอบไม่ถูกก็ไม่ผ่านนะครับถ้าเราไม่รู้เราตอบไม่ถูกก็ไม่ผ่านนะครับเวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรมีใครทราบบ้างเอ่ยนะครับอาจารย์สารทราบไหมครับผมทำไมคอมเมนต์มองไม่เห็นเลยสวัสดี4 คนดูนะครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมนะเวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรไม่ทราบใช่ไหมครับเดี๋ยวครูเฉลยแล้วกันนะครับก็เวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งนะครับเราต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อย60 เมตรนะครับจำไว้เลยนะอันนี้ออกข้อสอบนะครับบางคนเปิดปุ๊บเปลี่ยนเลยก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคันหลังคันด้านข้างเขาหาเราปาดหน้าเขานะครับไม่ใช่เปิดปุ๊บแล้วเปลี่ยนเลยนะครับมันจะทำให้เราเสียมารยาทด้วยในการขับขี่นะครับทางที่ดีเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วค่อยๆซึมเข้าไปนะครับไม่ใช่เปลี่ยนปุ๊บเปิดนะครับไม่ใช่เปิดปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับเวลาเปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อย60 เมตรนะครับจำไว้เลยเวลาเปลี่ยนเลนนะอันนี้ออกข้อสอบด้วยนะครับผมออกข้อสอบด้วยนะครับแล้วก็เวลาเลี้ยวทุกครั้งเราควรเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรมีใครทราบบ้างไหมเอ่ยนะครับเวลาเลี้ยวทุกครั้งควรเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อยกี่เมตรครับมีใครทราบไหมช่วยตอบกันได้นะครับผมช่วยตอบกันได้นะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับตอบผิดไม่เป็นไรไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยบางครั้งบางคนนะครับที่เข้ามาดูอยู่อาจจะไม่มีใบขับขี่กำลังจะไปสอบใบขับขี่พอดีเลยได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเลยเราต้องลงตรงนี้เปิด GPS ไม่เป็นไรไปทางโน้นก็ได้รามอินทราได้ซ้ายหรือขวาซ้ายเวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งนะครับเวลาเปลี่ยนเลนทุกครั้งเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อย60 เมตรแต่ถ้าเวลาเลี้ยวเราเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อย30 เมตรนะครับจำไว้เลยนะเวลาเปลี่ยนเลน60แต่เวลาเลี้ยวต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าอย่างน้อย30นะครับอันนี้ออกข้อสอบด้วยนะครับออกข้อสอบด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็มาเรียนรู้เรื่องป้ายหรือว่ากฎจราจรต่างๆไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันในระหว่างที่เราขับรถนะครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเวลาเราขับรถในกรุงเทพเนี่ยจำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่รู้ไหมครับผมในกรุงเทพนะครับจำกัดความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ครับมีใครทราบบ้างเอ่ยในกรุงเทพก็ไม่เกิน80นะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเขตปริมณฑลไปพัทยาก็ไม่เกิน90นะครับผมไม่เกิน90นะ
นะครับถ้าต่างจังหวัดก็ไม่เกิน120นะครับต่างจังหวัดไม่เกิน120นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ขับเกินนะทุกคนนะครับแต่ถ้าตามกฎจราจรก็ไม่เกิน120นะครับต่างจังหวัดนะครับไม่เกิน120แล้วก็ในกรุงเทพไม่เกิน80นะครับเขตปริมณฑลไปพัทยาไม่เกิน90บนทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์ก็ไม่เกิน120นะครับอันนี้จำไว้เลยนะครับผมจำไว้เลยนะครับก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านนวธานีนะครับตรงเรียบตรงรามอินทรานะครับตรงรามอินทรานะครับก็ระหว่างที่เราเดินทางก็จะอธิบายนะครับในเรื่องกฎจราจรนะครับบนท้องถนนหรือว่าในเรื่องการขับขี่เวลาขับขี่นะครับถ้าเห็นรถคันหน้าเบรกเราก็เบรกนะครับสังเกตนะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายสีแดงก็แวบขึ้นมาแสดงว่าคันหน้าเบรกแล้วถ้าเห็นเขาเบรกเราเบรกไม่ใช่เห็นเขาเบรกเลยเหยียบคันเร่งนะครับเห็นเขาเบรกเราก็เบรกเลยจะได้ไม่จี้เกินจะได้ไม่อันตรายเกินนะครับเวลาขับขี่นะครับเราจะได้เบรกทันด้วยนะครับผมเราจะได้เบรกทันนะสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด GG กดถูกใจกดหัวใจช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับวันนี้เรามาอธิบายในเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนเลนสัญลักษณ์ป้ายกฎจราจรต่างๆหรือว่าในเรื่องของการขับขี่ตอนที่ฝนตกนะครับเราควรขับยังไงเว้นระยะห่างประมาณไหนจะได้ไม่เฉียวไม่ชนรถคันหน้านะครับก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับอย่าลืมกดแชร์จะกดไลค์นะครับกด GG ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปนวธานีหมู่บ้านนวธานีนะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเส้นปะเส้นทึบนิดหนึ่งมีใครทราบบ้างเอ่ยเส้นปะเส้นทึบคือยังไงเส้นปะก็คือเส้นที่แบ่งเลนเส้นขาวๆเนี่ยเส้นปะนะครับสีขาวๆนี่เลยเส้นปะก็คือสามารถแซงได้และเปลี่ยนเลนได้นะครับความหมายของเส้นปะนะครับความหมายของเส้นปะคือเส้นที่ขีดและเว้นเส้นที่ขีดและเว้นนะครับเขาเรียกว่าเส้นปะนะครับท้องถนนนะครับทางด้านซ้ายนี่เขาเรียกว่าเส้นทึบห้ามแซงห้ามเปลี่ยนเลนเป็นทางไหลทางห้ามวิ่งด้วยทางไหลทางนะครับไว้จอดสำหรับรถเสียนะครับเส้นทึบห้ามแซงห้ามเปลี่ยนเลนนะครับเส้นปะเปลี่ยนเลนได้แล้วก็แซงได้นะครับอันนี้ออกข้อสอบด้วยจำมาเลยนะครับออกข้อสอบด้วยนะครับดูป้ายมินบุรีสวัสดีนะครับสวัสดี2คนดูนะครับสวัสดีนะครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด GG คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมนะครับที่เข้ามาชมในไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเพราะว่าหวังว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ขับรถเป็นแล้วแต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องกฎจราจรไฟกระพริบสีเหลืองที่กระพริบอยู่ที่เห็นนี้นะครับหมายความว่ายังไงมีใครทราบบ้างไม่เอ่ยนะครับไฟกระพริบสีเหลืองหมายความว่ายังไงเอ่ยไฟกระพริบสีเหลืองหมายความว่าให้ชะลอความเร็วนะครับแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังนะไฟกระพริบสีเหลืองนะครับให้ชะลอความเร็วแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับจำมาเลยนะไฟกระพริบสีเหลืองให้ชะลอความเร็วแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังไฟกระพริบสีเหลืองส่วนใหญ่อยู่แถวไหนอยู่แถวทางโค้งอยู่แถวทางแยกอยู่แถวที่คับขันอยู่แถวที่หน้าโรงพยาบาลอยู่แถวหน้าโรงเรียนเขตโรงเรียนนะครับไฟกระพริบสีเหลืองนะครับความหมายก็คือให้ชะลอความเร็วนะครับแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับจำไว้เลยนะครับเข้าใจนะครับผมใครไม่เข้าใจสามารถย้อนถามครูได้นะครับผ่านทางไลฟ์สดนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนย้อนถามครูได้นะครับผมนะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเรื่องกฎจราจรครูรู้ครูตอบให้ได้นะครับผมครูรู้ครูตอบให้ได้แต่ถ้าครูไม่รู้เดี๋ยวครูไปหาคำตอบให้นะครับนะครับใครไม่รู้ใครยังไม่รู้เรื่องจากกฎจราจรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยมาทักทายกันได้นะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมนะครับติดตามผู้จัดแล้วนะครับขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากเลยครับก็ตอนนี้เราอยู่ถนนรามอินทรานะครับตรงแฟชั่นไอแลนด์นะครับแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับกม8นะครับก็มุ่งหน้าไปหมู่บ้านนวธานีนะครับมุ่งหน้าไปหมู่บ้านนวธานีนะครับ
ก็ระหว่างที่เราเดินทางเราก็จะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกฎจราจรต่างๆ บนท้องถนนไปด้วยนะครับเป็นจะได้มีประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะครับในการขับขี่ใช้รถใช้ท้องถนนนะครับจะได้ลดการเฉี่ยวการชนบนท้องถนนนะครับนะครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับก็ถ้าเรารู้จักกฎจราจรนะครับแล้วก็รู้จักในเรื่องการขับขี่เข้าใจมากขึ้นก็ช่วยได้เยอะในการขับขี่บนท้องถนนนะครับจะได้ไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะได้ลดน้อยลงนะครับผมก็ตอนนี้ก็สวัสดีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวัสดีนะครับผมฟุตบาทสีขาวแดงหมายความว่ายังไงขาวแดงที่เขาทาสีไว้เนี่ยความหมายคืออะไรมีความหมายหมดเลยนะครับทุกอย่างมีความหมายหมดเลยที่เขาทาสีไว้บนท้องถนนหรือว่าข้างถนนนะครับขาวแดงก็คือนะครับห้ามหยุดห้ามจอดนะจำไว้เลยขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดนะครับความหมายก็คือห้ามหยุดห้ามจอดนะครับขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดแต่ถ้าเป็นขาวดำนะครับขาวดำนะครับขาวดำอยู่ตรงไหนขาวดำก็ห้ามหยุดห้ามจอดเหมือนกันแล้วเขาจะบ่งบอกว่ามีสิ่งกีดขวางให้ระมัดระวังนะครับขาวดำนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าขาวเหลืองอยู่แถวป้ายรถเมล์ขาวเหลืองนะครับขาวเหลืองนี่จอดได้ชั่วคราวนะครับจอดได้ชั่วคราวนะครับจอดได้ชั่วขณะนะครับแต่จอดนานไม่ได้นะครับออกข้อสอบด้วยนะครับจำไว้เลยขาวเหลืองย้ำอีกทีนึงจอดได้ชั่วคราวจอดได้ชั่วขณะอยู่แถวป้ายรถเมล์ขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดอยู่แถวข้างทางหรือว่าอยู่แถวเขตก่อสร้างนะครับห้ามหยุดห้ามจอดนะครับขาวดำนะครับห้ามหยุดห้ามจอดแล้วก็มีสิ่งกีดขวางให้ระมัดระวังนะครับขาวดำนะอันนี้จำไปด้วยนะครับผมจำไปด้วยนะครับออกข้อสอบด้วยนะครับออกข้อสอบด้วยเวลาไปสอบใบขับขี่ก็จะได้ทำได้นะครับย้ำอีกทีนึงขาวดำห้ามหยุดห้ามจอดมีสิ่งกีดขวางให้ระมัดระวังขาวแดงห้ามหยุดห้ามจอดขาวเหลืองจอดได้ชั่วคราวหรือว่าจอดได้ชั่วขณะนะครับผมเข้าใจนะครับสังเกตไฟท้ายของรถคันหน้าไฟสีเหลืองคือไฟอะไรไฟสีเหลืองก็คือไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับไฟสีขาวก็คือไฟถอยนะครับไฟสีแดงก็คือไฟเบรกสวัสดีนะครับลักษณะสัญญาณไฟต่างๆนะครับลักษณะสัญญาณไฟต่างๆท้ายรถเนี่ยนะครับจะมี3สีด้วยกันนะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับสีแดงก็คือไฟเบรกนะครับผมสีขาวก็คือไฟถอยนะครับสีเหลืองก็คือไฟเลี้ยวนะครับครูขออนุญาตไลฟ์สดก่อนนะยังไม่รับสายก่อนนะครับผมมีสายเข้ามาครูขออนุญาตไลฟ์สดก่อนนะสวัสดีที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีพี่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมสวัสดีนะครับผมครูไม่ได้อ่านชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมมีอะไรจะถามก็สามารถถามครูได้เลยในเรื่องการขับขี่ในเรื่องของรถหรือว่าในเรื่องกฎจราจรนะครับเรื่องการสอบใบขับขี่ต่างๆนะครับก็สามารถถามครูได้เลยนะครับครูมนชัยยินดีให้คำถามนะครับผมอุ้มไม่โอนเหรออุ้มไม่เอาไปหลงทางตรงไปเลยหมู่บ้านท่านี้อยู่ฝั่งโน้นตรงไปเลยปิดเลยไม่ตรงสายจากสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับรับก่อนเลยไม่เป็นไรอีกนานไม่นานเนี่ยเขาให้รับสายเพราะเราหลงไปสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมก็ตอนนี้รถติดนิดนึงนะครับตอนนี้เราอยู่เส้นเรียบรามอินทรานะครับเส้นรามอินทรากำลังมุ่งหน้าไปหมู่บ้านนวัดธานีนะครับรถติดนิดนึงนะครับผมรถติดนิดนึงนะครับธรรมดานะครับในกรุงเทพถ้าเส้นไหนไม่ติดแสดงว่าผิดปกตินะครับติดนิดนึงนะครับนี่คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์แห่งชาตินะครับ วันเสาร์แห่งชาตินะครับก็รถยังติดอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับผมรถติดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใจเย็นไว้ก่อนนะครับใจเย็นไว้ก่อนขับขี่ปลอดภัยใจต้องเย็นด้วยนะครับถ้าใจร้อนไม่ได้นะครับอันตรายสวัสดีนะครับที่เพิ่งเข้ามาฝากติดตามไลฟ์TikTok ครูมนชัยด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้เห็นความเคลื่อนไหวกันนะครับผมจะได้เห็นความเคลื่อนไหวกันครูจะมาไลฟ์สดให้ดูให้ฟังกันบ่อยๆนะครับให้ดูให้ฟังกันบ่อยๆเรื่องเกี่ยวกับกฎจราจรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับหลากหลายนะครับครูจะมาแชร์ประสบการณ์ครูจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับทำไมอุ้มมุลลงผิดเมื่อกี้ฮะอันนี้ไปไหนอ่ะใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปบางนา
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหมู่บ้านนวธานีนะครับ นวธานี ระหว่างที่เราขับนะครับ เราก็อ่า ใช้ช่องทางขวา เราก็เรียนรู้เรื่องกฎจราจรไปด้วยนะครับ เรียนรู้เรื่องกฎจราจรไปด้วย อันนี้กลับเลยนะเนี่ยวนไปดู ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ป้ายสีน้ำเงินทางด้านซ้ายเขาเรียกว่าป้ายอะไร มีใครรู้บ้างไหม่เอ่ย ป้ายอะไรเอ่ย รู้ไหมครับ ป้ายสีน้ำเงินทางด้านซ้ายเขาเรียกว่าป้ายห้ามจอดนะครับ ป้ายห้ามจอด ถ้าเป็นรูปกากบาทก็คือห้ามหยุดห้ามจอดนะครับ ผม รูปกากบาทก็คือห้ามหยุดห้ามจอดนะครับ แต่ถ้าป้ายสีน้ำเงินขีดเดียวก็เรียกว่าป้ายห้ามจอดนะครับผม 100 เมตรตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ ผม สวัสดีนะครับผม ป้ายสีน้ำเงินทางด้านซ้าย ขีดเดียวนะครับ เป็นวงกลม ลักษณะขีดเดียวนี่ก็คือป้ายห้ามจอดนะจำมาเลยนะครับ ป้ายสีน้ำเงินวงกลมขีดเดียวนะครับ ขีดสีแดงขีดเดียวก็คือห้ามจอดนะครับ เข้าใจนะครับ มีสายเข้า3 รอบแล้วนะครับ ครูขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ผมครูขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ลูกค้าน่าจะมีธุระด่วนนะครับ เดี๋ยวครูขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนเข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ